ราคาทองคำถือได้ว่าผันผวนเป็นประวัติการณ์นะคะปรับราคาขึ้นลงรายชั่วโมงหรือถ้าบอกว่าเป็นรายนาทีก็คงจะไม่เกินจริงไปสักเท่าไหร่นะอย่างเมื่อวานเนี่ยปรับตัวขึ้นลงไป32ครั้งวันเดียวนะคะแล้ววันนี้เนี่ยปรับตัวขึ้นลงไปประมาณ10ครั้งเห็นจะได้นะคะความผันผวนของราคาทองคำอย่างที่เกริ่นไปในช่วงแรกคุณวรุษคะเรามีโอกาสที่จะได้เห็นราคาทองคำกลับไปอยู่เลข3นำหน้าไหม30,000 กว่าเนี่ยมีโอกาสเห็นไหมคะครับถามว่ามีโอกาสไหมก็ต้องบอกว่ามีโอกาสแต่โอกาสยังค่อนข้างน้อยครับเพราะว่าณปัจจุบันเนี่ยอย่างที่เล่าไปครึ่งแรกเลยว่าปัจจัยพื้นฐานเนี่ยสนับสนุนหรือหนุนราคาทองคำทั้งนั้นเลยแล้วก็แรงขายทำกำไรในฝั่งทองคำณปัจจุบันยังถือว่าค่อนข้างน้อยนะครับดังนั้นเนี่ยเรายังมองว่าการที่ราคาทองคำอ่อนตัวหรือย่อตัวลงมาใกล้ๆกับระดับ 2,300 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยส์ออนถ้าเป็นโกลด์สปอตนะครับแล้วเงินบาทยังนิ่งๆไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนักก็อาจจะทำให้ทองในประเทศเนี่ยยังยืนอยู่ใกล้ๆกับระดับ 40,000 บาทต่อบาททองคำได้อยู่ครับแต่ว่าถ้าปัจจัยพื้นฐานที่กล่าวไปเมื่อสักครู่เนี่ยเริ่มจางหายหรือแรงหนุนเนี่ยเริ่มเบานะครับนักลงทุนเริ่มเปลี่ยนมุมมองครับก็อาจจะทำให้ทองคำเนี่ยเกิดการพักฐานหรือการอ่อนตัวลงมาแต่เราก็มองว่าการอ่อนตัวหรือการพักฐานลงมาของทองคำจริงๆเนี่ยไม่น่าจะหลุดระดับ 2,270 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยส์ออนนะครับหรือแถวๆระดับ39,000 บาทต่อบาททองคำในปีนี้นะครับเพราะว่าเทรนหรือโมเมนตัมของทองคำเนี่ยในระยะถัดไปเนี่ยหรือในปีหน้านะครับก็ยังน่าจะเป็นภาพมุมมองเชิงบวกก็น่าจะยังคงมีแรงเข้าซื้อมาประคับประคองกับตัวราคาทองคำอยู่ครับค่ะหรืออย่างในอนาคตอาจจะปีหรือ2ปีข้างหน้าเนี่ยมีโอกาสไหมที่ทองคำมันจะกลับไปแตะบาทละ 35,000 บาทมีไหมโอ้ยอันนี้คิดว่าถ้าไม่ได้มีแรงขายออกมาแรงๆนะครับแล้วบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆเนี่ยยังมีการลดดอกเบี้ยตามธนาคารกลางสหรัฐด้วยนะครับไม่ใช่แค่เฟดเจ้าเดียวเพราะเฟดเนี่ยเป็นพี่ใหญ่เราก็มองว่า 35,000 เนี่ยก็น่าจะค่อนข้างยากครับนอกจากสงครามสงบเฟดไม่ลดดอกเบี้ยแล้วนะครับภาพดังกล่าวเนี่ยก็อาจจะมีโอกาสเกิดขึ้นได้หรือว่าในกรณีของการทองคำเนี่ยถูกขายทำกำไรลงมาแรงๆจนราคาเนี่ยเสียเทรนหรือเสียทรงก็อาจจะถูกขายลงมาสัก100-200 เหรียญดอลลาร์ต่อทรอยส์ออนแบบแพนิคแบบทิ้งตัวลงมาเลยครับซึ่งภาพดังกล่าวเนี่ยก็ถือว่าเกิดขึ้นได้ค่อนข้างยากถ้ายังมีบรรดาเหล่าธนาคารกลางต่างๆคอยเก็บหรือคอยซื้อทองคำอยู่ครับค่ะเขาถึงบอกว่ารู้อะไรไม่เท่ารู้อย่างนี้ ถ้าย้อนกลับไปได้ประมาณสักเดือน2 เดือนที่แล้วท่านผู้ชมหลายคนอาจจะแบบรู้อย่างนี้นะฉันตุนทองคำเอาไว้ดีกว่าหรืออย่างล่าสุดเดี๋ยวพรุ่งนี้เห็นว่าจะมีการประชุมกนง.นะคะอาจจะมีการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องของตัวเลขดอกเบี้ยณตรงนี้จะเป็นปัจจัยที่จะเกี่ยวข้องกับราคาทองคำอีกไหมคะครับต้องบอกว่าทองคำตลาดโลกเนี่ยเราก็ดูปัจจัยภายนอกประเทศใช่ไหมครับส่วนทองคำไทยอยากจะให้จับตาค่าเงินบาทเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนนะครับวันนี้เนี่ยค่าเงินบาทอยู่แถวๆระดับ36 บาท 62-65 สตางค์แถวๆนี้ครับแต่ถ้าพรุ่งนี้นะครับน่าจะประมาณบ่าย 2 โมงตามเวลาประเทศไทยธนาคารแห่งประเทศไทยโดยคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.เนี่ยจะมีการประชุมกันแล้วก็ประกาศอัตราดอกเบี้ยนโยบายนะครับถ้าเราดูจากข่าวจริงๆเนี่ยเราจะเห็นเลยว่าอยากจะมีการให้ลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจนักลงทุนคาดการณ์ครับว่าถ้ามีการส่งสัญญาณแค่ส่งสัญญาณนะครับปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงในปีนี้ก็น่าจะทำให้เงินบาทเนี่ยมีโอกาสอ่อนค่าหรือมีโอกาสขยับขึ้นได้ต่อถ้าเงินบาทขยับขึ้นหรืออ่อนค่าต่อจะส่งผลบวกต่อทองคำในประเทศให้มีโอกาสไต่ระดับหรือปรับตัวขึ้นได้ตรงนี้เนี่ยนักลงทุนก็มองว่าอาจจะไปดูที่การโหวตของคณะกรรมการนโยบายการเงินครั้งที่ผ่านมาเนี่ยก็คือ5-2ถ้าครั้งนี้นะครับเป็น4-3แม้ว่าจะไม่ลดนักลงทุนก็มองว่าการประชุมในครั้งถัดไปเนี่ยก็มีโอกาสจะปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายลงขอให้มีทรายหรือมีสัญญาณว่าจะลดดอกเบี้ยลงเงินบาทก็อ่อนแล้วครับประกอบกับถ้ามีเซอร์ไพรส์ตลาดก็คือประกาศปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายเลยตามแรงบีบคั้นนะครับก็มองว่าบาทก็จะยิ่งอ่อนขึ้นไปอีกก็น่าจะทำให้ทองคำในประเทศเนี่ยมีโอกาสขยับหรือมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ภาพดังกล่าวเนี่ยก็เลยถือว่าเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังคงส่งผลบวกต่อแนวโน้มหรือโมเมนตัมของทองในประเทศค่อนข้างชัดครับค่ะคือในยามที่ทั่วโลกนะคะดอกเบี้ยยังสูงอย่างเฟดเนี่ยยังไม่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยถ้าดอกเบี้ยบ้านเราลดลงแน่นอนอาจจะส่งผลเงินทุนไหลออกกระทบกับเงินบาทพอเงินบาทอ่อนค่ากระทบราคาทองคำอีกทองจะแพงอีกแล้วเหรอคะใช่ครับก็
นักลงทุนคนไทยเองเนี่ยยังมองนะครับว่าภาพทองคำที่มีการขยับหรือมีการปรับตัวขึ้นมาประมาณ 5,000 บาทเนี่ยสมมุติถ้ามีแรงขายหรือการอ่อนตัวลงมาสัก 1,000 บาทนักลงทุนส่วนใหญ่ก็ยังมีกำไรอยู่ครับแล้วก็ยังมองว่าภาพของเงินบาทเนี่ยจาก36กลางๆ36ปลายๆเนี่ยอาจจะได้เห็น37บาท22สตางค์ซึ่งเป็นไฮเมื่อกลางปีที่ผ่านมาหรือถ้าสถานการณ์ที่ทางตลาดหุ้นในประเทศยังไม่ดีนะครับฟันโฟยังไหลออกหรือรัฐบาลเนี่ยมีค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับโครงการดิจิตอลวอลเล็ตที่เพิ่มมากขึ้นมีความจำเป็นที่จะต้องมีการกู้ยืมเงินจากรัฐวิสาหกิจมีการกู้ยืมเงินจากเอกชนหรือต่างชาติเนี่ยก็จะทำให้สถานะทางการคลังของไทยย่ำแย่พอสถานะทางการคลังย่ำแย่คนก็มองแล้วครับว่าบาทเนี่ยก็จะมีแนวโน้มหรือมีโมเมนตัมอ่อนค่าได้ต่อดังนั้นเนี่ยภาพของทิศทางตลาดหุ้นที่ไม่ค่อยดีนักที่อาจจะเห็นการอ่อนตัวลงในช่วงเดือนเมษาเพราะวันหยุดเยอะในช่วงเดือนพฤษภาเพราะหลายคนก็บอกหุ้นจะถูกขายในช่วงหลังจากจ่ายเงินปันผลไปแล้วหรือเซลล์อินเมย์นะครับก็ยังคงทำให้ภาพของเงินบาทในระยะสั้นยังมีแนวโน้มทรงตัวในระดับสูงหรือมีโอกาสอ่อนค่าได้ต่อดังนั้นเนี่ยถ้านโยบายการเงินของธนาคารแห่งประเทศไทยมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเหนือกว่าความคาดหมายหรือว่าเร็วกว่าที่ตลาดคาดการหรือประเมินเอาไว้บาทก็มีโอกาสกระชากขึ้นหรือมีโอกาสอ่อนค่าขึ้นได้เหมือนกันซึ่งจะส่งผลบวกต่อราคาทองคำในประเทศค่อนข้างมากแต่ในทางตรงกันข้ามนะครับถ้าเกิดเซอร์ไพรส์คณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนงเนี่ยเกิดโหวตเท่าเดิมก็คือ5-2แล้วก็ไม่ได้ส่งสัญญาณเกี่ยวกับแนวโน้มการปรับลดอัตราดอกเบี้ยเลยก็จะถือว่าสถานการณ์จะพลิกนะครับเงินบาทมีโอกาสกลับมาแข็งทองในประเทศเนี่ยก็มีโอกาสถูกกดดันหรือมีโอกาสเห็นราคาเมื่อคอนเวิร์ตจากโกลด์สปอตมาเป็นทองในประเทศเนี่ยอ่อนตัวหรือปรับฐานลงได้เหมือนกันครับราคาทองคำในประเทศไทยกับราคาทองคำในตลาดโลกเนี่ยมันจะมีความสัมพันธ์กันไหมคะมีความสัมพันธ์กันครับก็ส่วนหนึ่งเนี่ยทองในประเทศก็จะมีการเคลื่อนไหวสอดคล้องกับทิศทางทองคำตลาดโลกนะครับแต่เวลาเราแปลงทองคำตลาดโลกมาเป็นราคาทองในประเทศเนี่ยเราเอาทองคำตลาดโลกตั้งแล้วคูณด้วยอัตราแลกเปลี่ยนก็คือเงินบาทใช่ครับยิ่งเงินบาทอ่อนเท่าไหร่ราคาทองมันก็จะแพงเท่านั้นอ่ะใช่ถูกไหมยิ่งเงินบาทถ้าอย่างล่าสุดเนี่ยคือ 36.62 ต่อดอลลาร์สหรัฐใช่ไหมคะถ้ามันไปถึง37เนี่ยมันก็จะทำให้ราคาทองคำเนี่ยพุ่งขึ้นไปอีกใช่ครับในระยะสั้นเนี่ยมีโอกาสเห็นทองคำไปแตะบาทละ 45,000 เนี่ยได้ไหมคะคุณวรุษปีนี้ในปีนี้เนี่ยเรามองว่าภาพอาจจะยังแค่มีลุ้นนะครับแต่ในระยะสั้นๆเนี่ยเรามองว่า 42,000 บาทต่อบาททองคำเนี่ยมีโอกาสที่จะได้เห็นก็คือถ้าโกลด์สปอตเนี่ยแถวๆระดับ 2,390 เหรียญดอลลาร์ต่อทอยส์ออนก็น่าจะมีลุ้นหรือว่าถ้าโกลด์สปอตขยับหรือปรับตัวขึ้นไปไม่ถึงจริงๆบาทที่มีภาพของการอ่อนค่าหรือประคับประคองหรือยังมีโอกาสขยับขึ้นได้ต่อเนี่ยน่าจะเป็นปัจจัยที่ดันให้ราคาทองคำในประเทศเนี่ยขึ้นไปแตะที่ระดับ42,000 บาทได้ไม่ยากแต่ถ้าเป็นลักษณะของโกลด์สปอตยังขึ้นต่อนะครับบาทก็ยังอ่อนต่อ2แรงแข่งขันช่วยกันก็อาจจะเห็น45,000 บาทได้ไม่ยากครับเพราะนักวิเคราะห์ในตลาดโลกเองส่วนหนึ่งเนี่ยคาดการว่า Gold Spot เนี่ยมีโอกาสไปแตะที่ 2,500 ด้วยซ้ำนะครับในมุมคุณวรุษ เห็นด้วยไหมหรือว่าเห็นต่างยังไงครับ2,500 เหรียญดอลลาร์ต่อทอยส์ออนเนี่ยวันนี้ธนกิจขนาดใหญ่ในต่างประเทศนะครับมีการประมาณการเอาไว้แต่ว่าเขาไม่ได้บอกระยะเวลาว่าจะเกิดขึ้นภายในปีนี้หรือว่าปีไหนนะครับแต่ก็มีการคาดการณ์เป็นแนวโน้มหรือโมเมนตัมในระยะยาวซึ่งเราก็มองครับว่าถ้าทิศทางหรือโมเมนตัมของทองคำเนี่ยยังสามารถรักษาเทรนหรือโมเมนตัมที่ยังเป็นขาขึ้นได้ไม่ได้มีแรงขายลงมาแรงๆนะครับก็มองว่าโอกาส 2,500 เหรียญเนี่ยน่าจะได้เห็นในปีหน้าครับแต่ว่าปีนี้อาจจะยังยากอยู่ถ้าดูจากปัจจัยที่มีอยู่ในปัจจุบันใช่ครับหรืออย่างท่านผู้ชมที่ชมอยู่คำถามง่ายๆเลยคุณวรุษตอนนี้ควรซื้อทองหรือควรขายทองคะครับตอนนี้นะครับเรายังมองเทรนทองคำเนี่ยเป็นทิศทางขาขึ้นนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าเราดูจากปัจจัยพื้นฐานหรือปัจจัยแวดล้อมแล้วนะครับยังสามารถหาจังหวะเข้าซื้อได้แต่เนื่องจากระดับราคาไม่ถูกนะครับอยู่ใกล้กับระดับสูงสุดเป็นประวัติการวิธีการลงทุนที่เซฟที่สุดสำหรับนักเก็งกำไรก็คือซื้อแล้วก็เล่นสั้นพยายามแบ่งขายตามแนวต้านต่างๆก็สามารถดูบทวิเคราะห์ของ YLG ได้นะครับเราจะให้จุดซื้อแล้วก็จุดขายเป็นรอบๆไป
แล้วก็ทุกครั้งเลยที่ราคาทองคำเนี่ยขึ้นไปทำall time highหรือทำระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์แกปการอ่อนตัวหรือการปรับฐานลงเนี่ยเขาจะอยู่ประมาณ50เหรียญถ้าแรงขายลงมาไม่เยอะเหมือนกับรอบหลายๆรอบ 3-4 ครั้งที่เกิดขึ้นนะครับตลาดก็ยังมีแรงเข้าซื้อนักลงทุนก็ยังสามารถเข้าซื้อเล่นสั้นหรือเข้าซื้อเล่นรอบได้พอราคาขยับและปรับตัวขึ้นไปในกรณีของการทำall time high หรือทำระดับสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์อย่างต่อเนื่องนะครับเราสามารถถือทองคำต่อได้แล้วก็ลุ้นการปรับขึ้นหรือการขยับขึ้นของทองคำไปยังเป้าหมายถัดไปได้ครับตรงนี้เนี่ยต้องอาศัยการดูพฤติกรรมของราคาเพื่อประกอบการตัดสินใจลงทุนนะครับก็สามารถทำกำไรเป็นลักษณะของการทำกำไรระยะสั้นได้แต่ว่าถ้าจะซื้อหรือเป็นลักษณะของการสะสมนะครับแล้วก็ไม่ได้กังวลว่าซื้อเอาไว้แล้วมันจะขาดทุนก็ยังสามารถเก็บทองคำได้เพราะว่าระยะยาวในปีนี้แล้วก็ปีหน้าเนี่ยเราก็ยังมองเทรนด์หรือภาพของทองคำเนี่ยยังมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ต่อครับหรือถ้ามีทองคำอยู่เนี่ยสะสมมาไว้นานแล้วเนี่ยจะขายตอนนี้ราคามันไปสูงสุดหรือยังเพราะบางคนอาจจะกลัวว่าอุ้ยขายวันนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้มันไปสูงกว่านี้ ราคามันไม่หยุดเลยเนี่ยเราควรจะต้องจับจังหวะยังไงคะจับจังหวะอย่างแรกเลยนะครับอยากจะให้ดูปัจจัยพื้นฐานที่จะกลับเข้ามากระทบต่อราคาทองคำในระยะสั้นๆก็ได้ครับอย่างเช่นสัปดาห์นี้นะครับจะมีการเปิดเผยตัวเลขเงินเฟ้อไม่ว่าจะเป็นดัชนี CPI หรือ PPI ในฝั่งสหรัฐ CPI เนี่ยก็คือดัชนีราคาผู้บริโภควัดเงินเฟ้อทางด้านการบริโภคครับ PPI คือดัชนีราคาผู้ผลิตวัดเงินเฟ้อทางด้านการผลิตธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนะครับให้เงื่อนไขเดียวเลยครับว่าถ้าเงินเฟ้อปรับตัวลงเฟดจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยนโยบายตามที่ส่งสัญญาณเอาไว้ดังนั้นเนี่ยถ้า CPI PPI ปรับตัวเพิ่มขึ้นเฟดจะไม่ลดดอกเบี้ยลงทองก็จะลงครับแต่ว่าถ้าเงินเฟ้อยังมีสัญญาณของการปรับตัวลงหรือชะลอตัวลงเฟดก็ยังมีโอกาสที่จะปรับลดดอกเบี้ยลง3ครั้งในปีนี้ทองก็ยังมีโอกาสขยับแล้วก็มีโอกาสปรับตัวขึ้นได้ครับดังนั้นเนี่ยอยากจะให้ดูว่าในสัปดาห์นี้เนี่ยกำลังจะเกิดอะไรขึ้นเพราะว่านักลงทุนเนี่ยทั่วโลกเลยนะครับสัปดาห์นี้ก็เฝ้าดูในส่วนของตัวเลขเงินเฟ้อในฝั่งสหรัฐเพื่อใช้คาดการณ์อัตราดอกเบี้ยถ้าเงินเฟ้อมีแนวโน้มหรือภาพของการชะลอตัวลงจริงเรายังมองว่าน่าจะเห็นการปรับตัวขึ้นของตัวราคาทองคำได้อยู่แต่ถ้าเงินเฟ้อเกิดขยับตัวเร่งตัวขึ้นหรือเพิ่มขึ้นจากการปรับลดดอกเบี้ย3ครั้งในปีนี้อาจจะเหลือการลดดอกเบี้ยเพียงแค่2ครั้งนะครับก็อาจจะทำให้ทองคำเนี่ยเกิดการพักฐานหรือการอ่อนตัวลงการขึ้นได้แรงๆเหมือนกับช่วงที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะไม่ได้เกิดขึ้นแล้วนะครับราคาอาจจะนิ่งๆหรือทรงตัวในระดับสูงเพื่อรอข่าวหรือรอปัจจัยใหม่ๆกลับเข้ามาซัพพอร์ตดังนั้นเนี่ยถ้าเราพอที่จะรู้ว่านักลงทุนกำลังดูอะไรอยู่แล้วตัวเลขเนี่ยเขาจะประกาศในช่วงไหนเราก็จะจับจังหวะการลงทุนได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นครับอย่างตัวเลขเงินเฟ้อของสหรัฐเนี่ยจะประกาศในช่วงไหนคะครับจะมีการประกาศตัวแรกก็คือ CPI นะครับในคืนวันพุธประมาณ19:30 น.ตามเวลาพุธนี้เลยครับคือดูก่อนว่า CPI ใช่ไหมคะจะประกาศตัวเลขเงินเฟ้อออกมาเท่าไหร่ถ้าเงินเฟ้อยังสูงอยู่ก็คงจะมีแนวโน้มว่าเฟดอาจจะไม่ปรับลดอัตราดอกเบี้ยใช่ครับแต่ถ้าเงินเฟ้อชะลอลงมาหรือว่าลดลงเฟดก็จะมีโอกาสปรับลดอัตราดอกเบี้ยแล้วมันจะส่งผลต่อราคาทองคำในตลาดโลกและในบ้านเราด้วยใช่ครับอ๋อมันต้องดูคือมันสัมพันธ์กันหมดเลยนะคะกับตัวเลขทิศทางเศรษฐกิจคือบางทีท่านผู้ชมที่เป็นชาวบ้านหลายคนมีอินบ็อกซ์หาคุณมิวเขาบอกว่าทองคำเนี่ยมันจะขึ้นช่วงปิดเทอมอะไรอย่างเงี้ยเคยได้ยินใช่ไหมคะจริงๆแล้วมันไม่ใช่ปัจจัยแบบนั้นก็อาจจะไม่ใช่ปัจจัยแบบนั้นครับเพราะว่าทองคำเนี่ยวิ่งตามทองคำตลาดโลกซะเป็นส่วนใหญ่นะครับเป็นอิทธิพลหลักๆเลยดังนั้นเนี่ยเราดูว่าตลาดโลกเนี่ยทิศโมเมนตัมเขาถูกกำหนดจากอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐถูกกำหนดจากเงินเฟ้อเราก็มาดูครับว่าเงินเฟ้อขึ้นหรือลงก็มาดูอัตราดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งดังนั้นเนี่ยเราก็จะพอคาดการโมเมนตัมหรือทิศทางของราคาทองคำได้นะครับพอเรารู้ว่าดอกเบี้ยเนี่ยจะมีการประกาศในช่วง19:30 น.ของคืนวันพุธตามเวลาประเทศไทยถ้าเราเป็นนักลงทุนเดี๋ยวนี้เรามีการเทรดหรือซื้อขายทองคำแบบออนไลน์นะครับทุกคนก็จะเฝ้าตัวเลขในช่วงระยะเวลาดังกล่าวแล้วก็จับจังหวะซื้อหรือขายในช่วงระยะเวลาดังกล่าวนักลงทุนก็เลยบอกว่าทำไมทองตลาดโลกเนี่ยเขาถึงแกว่งช่วงหัวค่ำช่วงทุ่มครึ่ง2 ทุ่มเนี่ยก็ราคาถึงจะเหวี่ยงก็จะเป็นจังหวะในส่วนของการเปิดเผยตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐพอดีครับ
ก็อย่างที่คุณวรุษบอกว่า ก็ดูจากพฤติกรรมของเราซื้อแบบไหน ถ้าซื้อแบบเก็งกำไร แนะนำว่าเอาแบบระยะสั้นๆดีกว่าใช่ไหมคะแต่ถ้าซื้อสะสมอันนี้ระยะยาวก็ทยอยสะสมไปได้เรื่อยๆใช่ครับแต่มันมีประเด็นหนึ่งคือถ้าเราย้อนกลับไปเนี่ยช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาจนถึงตอนนี้นะคะจากทองคำบาทละ 35,000 อยู่ๆมันขึ้นมาเป็นบาทละ 40,000 โดยที่หักปากกาเซียนทองคำแทบทุกคนเลยทีนี้ในอนาคตเราจะคาดการเราจะเชื่อได้เหรอคะว่าหลักที่เคยคาดการกันมาเนี่ยมันจะเป็นไปตามนั้นจริงๆเพราะตอนนี้คือราคาทองคำมันเหมือนกับว่ามันหักปากกาเซียนของกูรูทองคำไปหมดเลยนะคุณวรุษครับต้องบอกว่าเราต้องดูปัจจัยพื้นฐานก็คือสถานการณ์ที่ซัพพอร์ตหรือสนับสนุนทองคำครับซึ่งปัจจัยพวกนี้เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานะครับไม่ว่าจะเป็นทิศทางอัตราดอกเบี้ยของธนาคารกลางสหรัฐไม่ว่าจะเป็นภาวะการทำสงครามหรือความขัดแย้งระหว่างประเทศรวมทั้งแนวโน้มที่อยากจะให้จับตาในปีนี้ก็คือการเลือกตั้งประธานาธิบดีโดยฝั่งสหรัฐที่จะเกิดขึ้นในเดือนพฤศจิกายนถ้าเราตามสถานการณ์พวกนี้เรื่อยๆครับเราจะรู้ว่าสถานการณ์แบบนี้จะดันราคาทองคำสถานการณ์แบบนี้จะกดดันราคาทองคำตลาดเนี่ยซึมซับหรือรับปัจจัยบวกไปแล้วมากน้อยแค่ไหนสถานการณ์มันพลิกกลับไปกลับมาอย่างไรนะครับถ้าเราดูสถานการณ์พวกนี้แล้วเข้าใจพฤติกรรมของราคาเนี่ยก็จะทำให้เราจับจังหวะการลงทุนหรือจับจังหวะในการซื้อขายทองคำได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นหรือมันกำลังส่งสัญญาณหรือเปล่าว่าตอนนี้เศรษฐกิจโลกเรากำลังอยู่ในภาวะที่แบบโหมันผันผวนหนักมากหรือเปล่าคะครับเป็นไปได้เหมือนกันครับต้องบอกว่าสหรัฐเนี่ยเป็นประเทศที่มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่เป็นอันดับหนึ่งของโลกนะครับขณะที่จีนเองก็มีขนาดเศรษฐกิจใหญ่รองลงมานะครับเราจะเห็นว่าเศรษฐกิจสหรัฐก็แย่เศรษฐกิจจีนก็ล่อแร่นะครับรวมทั้งยังมีความขัดแย้งกันระหว่างสหรัฐกับจีนโลกใบนี้ถูกแบ่งออกมาเป็น2ฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นสหรัฐอังกฤษแล้วก็กลุ่มสหภาพยุโรปอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นจีนเป็นรัสเซียเป็นเกาหลีเหนือดังนั้นเนี่ยความขัดแย้งระหว่างประเทศที่มันมีความชัดเจนมากยิ่งขึ้นเขาไม่ได้ขัดแย้งกันแค่การทำสงครามนะครับแต่เขาใช้วิธีการคว่ำบาตรทางการค้าการต่อสู้การทางเศรษฐกิจการคว่ำบาตรเกี่ยวกับสกุลเงินความหมายเกี่ยวกับตราสารทางการเงินต่างๆด้วยครับภาพในลักษณะดังกล่าวเนี่ยก็สะท้อนให้เห็นถึงความผันผวนความวุ่นวายของภาพเศรษฐกิจโลกนะครับหลายคนมองครับว่าทองคำในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยเนี่ยจะขึ้นได้ดีในภาวะวิกฤตเศรษฐกิจหรือวิกฤตเศรษฐกิจที่เราเรียกว่าแบ็กสวอนหรือเศรษฐกิจที่เหนือความคาดหมายก็คือเรียกว่าหงส์ดำนั่นแหละหงส์ดำเนี่ยยิ่งหลายตัวมากเท่าไหร่นะครับจะยิ่งฉุดหรือดันให้ราคาทองคำเนี่ยลอยขึ้นไปหรือบินขึ้นไปได้มากน้อยแค่เท่านั้นนะครับวิกฤตแรกเลยที่เราเห็นที่ดันราคาทองคำขึ้นมานะครับก็คือโควิด -19 ครับวิกฤตต่อมาก็คือรัสเซียยูเครนวิกฤตต่อมาก็คือแบงก์ในฝั่งสหรัฐเนี่ยเกิดภาวะแบงก์รันนะครับหรือเกิดการไร้เสถียรภาพทางการเงินแล้วก็มาวิกฤตเกี่ยวกับภาวะเศรษฐกิจอสังหาริมทรัพย์ในฝั่งจีนที่จะพาเศรษฐกิจจีนเกิดภาวะฟองสบู่นะครับรวมทั้งอิสราเอลฮามาสล่าสุดที่มีความตึงเครียดระหว่างประเทศตอนนี้เนี่ยในระบบเศรษฐกิจโลกเรามีหงส์ดำถึง5ตัวนะครับแล้วมันก็ยังไม่ไปไหนเลยมันก็ยังบินวนไปเวียนมาอยู่ถ้าเกิดหงส์ดำตัวที่6วิกฤตเศรษฐกิจอื่นๆเข้ามาอีกก็อาจจะเป็นปัจจัยที่ขับเคลื่อนหรือดันให้ทองคำเนี่ยปรับตัวขึ้นต่อถ้าแก๊งหงส์ดำทั้ง5ตัวเนี่ยยังอยู่นะครับภาพดังกล่าวเนี่ยก็เลยสะท้อนให้เห็นถึงความสับสนความวุ่นวายหรือความเสี่ยงต่อระบบเศรษฐกิจโลกใบนี้ครับค่ะแสดงว่าท่านผู้ชมที่ชมอยู่นะตอนนี้แล้วยังมีความลังเลว่าฉันจะลงทุนในทองคำดีไหม ในมุมของคุณวรุษมองว่ายังเข้าได้ครับยังเข้าได้ราคาทองยังไปต่อได้ครับอาจจะมีโอกาสไปถึงบาทละ 42,000 ครับ 42,000 นี่อีกนานไหมคะครับเรามองว่าน่าจะเห็นในช่วงครึ่งปีหลังนะครับก็คือช่วงที่ธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยปรับลดอัตราดอกเบี้ยแล้วตรงนี้เนี่ยตลาดจับตาครับว่าเดือนมิถุนายนเฟดจะลดดอกเบี้ยจริงไหมถ้าเฟดลดดอกเบี้ยจริงในเดือนมิถุนายนก็น่าจะเห็นทองคำเนี่ยขึ้นไปแตะเป้าหมายที่เราตั้งเป้าเอาไว้นะครับแต่ถ้าธนาคารกลางสหรัฐเกิดเลื่อนการปรับลดดอกเบี้ยจากเดือนมิถุนาไปเป็นเดือนกรกฎาเนี่ยก็ต้องไปลุ้นกันครับว่าปีนี้เนี่ยจะลด3ครั้งเหมือนที่เคยส่งสัญญาณเอาไว้ไหมหรือเปล่าถ้ายังลดปีนี้ปีหน้าและปีนู้นปีละ3ครั้งนะครับก็น่าจะทำให้ทองคำเนี่ยมีการขยับหรือมีการปรับตัวขึ้นไปสู่เป้าหมายที่เราตั้งเอาไปตั้งเป้าเอาไว้ได้ครับแต่ถ้าสถานการณ์ดังกล่าวเกิดการเปลี่ยนแปลงเนี่ย
นักลงทุนก็อาจจะต้องกลับเข้ามามองหรือกลับเข้ามาปรับพอร์ตสถานะการลงทุนทองคำอีกครั้งหนึ่งครับค่ะโอเควันนี้ขอบพระคุณ คุณ วรุษรุ่งขำมากให้เกียรติมาร่วมพูดคุย แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับทิศทางทองคำนะคะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ